สนใจนี่ดูสองตัวดาวเรืองกับถุงเงินดาวเรืองคือชูก้าถุงเงินคือชิบาวามันใส่มันอีกนั่น นี่จิกกัดปากอ่ะ หยอกแห้งได้มึงอ่ะตบหูมาเลยเอ้าเดี๋ยวเรื่องตบหูมัน เล่นนี้เลยกระโดดเลย โอ้ยมันก็เอาไปไว้นั่นเนาะก็ลงมาอีกไอ้ เอาไว้แต่มันเรื่อยๆให้มันเลยตบหูมันเดี๋ยวเรื่อง พอเราจะมาโน่นนะมาโน่นนะอย่าเล่นแห้งมันละดูเพื่อน